ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเรามักจะเห็นสัญลักษณ์ธงสีรุ้งตามสถานที่ต่างๆหรือแม้กระทั่งทางโซเชียลมีเดียในหลายๆช่องทางเองซึ่งแฝงไปด้วยความหมายเกี่ยวกับเพศสภาพและเรามักจะได้ยินคำที่เกี่ยวข้องด้วยเสมอคำนั้นคือ LGBT แล้ว LGBT คืออะไรกันแน่ LGBT เป็นคำที่ใช้เรียกกลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศโดยบางคนก็เรียก LGBT บางคนก็เรียก LGBTQ+ หรือ LGBTQA ก็มีแต่โดยรวมแล้วก็หมายถึงกลุ่มคนเพศทางเลือกนั่นเองโดย LGBT ถูกประกอบขึ้นด้วยคำเหล่านี้ตัว L มาจากคำว่า lesbian ซึ่งเป็นคำเรียกผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงด้วยกันตัว G มาจากคำว่า gay คือผู้ชายที่ชอบผู้ชายตัว B มาจากคำว่า bisexual คนที่ชอบทั้งผู้ชายและผู้หญิงตัว T มาจาก transgender หรือว่าคนข้ามเพศคือผู้หญิงที่มีจิตใจเป็นผู้ชายหรือผู้ชายที่มีจิตใจเป็นผู้หญิงเราจะเรียกสั้นๆว่า trans ตัว Q มาจากคำว่า queer เป็นการเรียกกว้างๆหมายถึงกลุ่มคนที่ไม่มีเพศตามขนบสังคมทั่วไปไม่จำกัดกรอบเครื่องหมายบวกซึ่งบวกก็หมายถึงว่ายังมีอีกนะแต่ย่อไว้แค่นี้เราก็จะเห็นมีคำอีกคำหนึ่งที่เกี่ยวข้องนั่นคือคำว่า Pride Month แล้ว Pride Month คืออะไรมันมีที่มาอย่างไรในช่วงเดือนมิถุนายนหลายๆคนอาจได้เห็นกิจกรรมหรือแคมเปญต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศที่เต็มไปด้วยสีสันแห่งสายรุ้งซึ่งได้ตั้งชื่อให้กับมันว่า Pride Month หรือว่าเดือนแห่งความภาคภูมิใจของกลุ่มความหลากหลายทางเพศตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับที่มาของ Pride Monthย้อนกลับไปในปีค.ศ. 1969 ณ ประเทศสหรัฐอเมริกาสภาพสังคมในเวลานั้นกลุ่ม LGBT ถูกกดขี่และเลือกปฏิบัติให้อยู่ใต้อานัตเป็นเวลานานและยังถูกมองว่าผิดต่อสังคมและสีเหลือแค่ 6 สีซึ่งในแต่ละสีก็มีความหมายที่แตกต่างกันไปเช่นสีแดงหมายถึงชีวิตสีส้มหมายถึงการเยียวยาสีเหลืองหมายถึงแสงอาทิตย์แห่งความหวังสีเขียวหมายถึงธรรมชาติสีฟ้าศิลปะและสีม่วงหมายถึงจิตวิญญาณนั่นเองและเรื่องนี้ก็